นตกแห้งน้ำมันไหลลงท่อบอกให้ทันนะเจ้าเพิ่งเป็นครั้งแรกนะคะที่น้ำท่วมแบบนี้อันนี้ตอนนี้กำลังจะขึ้นมาถึงข้างบนนี่ละเจ้า